ก็จะมีปลายังมีปลาหิวอยู่บ้างไหมมีปลาเล็กอ๋อมันเป็นช่องไอ้นี่พอดีบังคับน้ำจะไหลเองใช่ไหมนี่ดีเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน่าจะลงตรงนี้อย่างนี้หมายตายยังไงนะได้ขึ้นมือจอดเรือข้างบนนี่ตีส่งไปหาตอกอไผ่ได้ไหมไม่รู้กันตอมันจะเยอะบ้างกลัวตอจะเยอะเพราะมันดันอะไรลงมาเต็มไปหมดเลยหน้าเขื่อนเมื่อก่อนมันมีต้นไม้มีอะไรไม่สิเราตีออกนอกเขื่อนตีออกกลางเลยแต่ว่าตีไปหาตอปลาออกปลาออกครับปลาออกครับออกครับออกทุกหมายครับปลาวันนี้จะออกแล้วคายครับอยู่ครับอยู่ครับไอ้ขาวแน่งอนอย่างนี้ใหญ่ครับอุ้ยเอาจนได้ครับวันนี้โอ้โหหลังจากตามมานานใหญ่แน่นอนไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ดูครับดูเอาอยู่แล้วอยู่แล้วนี่ครับดูครับไปดูตัวครับเฮ้ยมันหนักจังวะมีไซส์อยู่ครับกำลังแกงโอ้ย3 โลกว่าครับรวม4ครับตัวนี้เอาจนได้ครับหมายตะหม้อรอบที่3นะครับอ่อยไว้พอปลาครับเรียบร้อยนี่ไม่ห้าวอ่ะใกล้เคียงห้าวอ่ะ4 โลกว่า5 โลมาเอาจนได้เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่าเล็กก็ไม่ใช่เลยเว้ยแรงดีแรงดีสันด้วยเดี๋ยวโจปลาแป๊บโอ้โหมันทีทักประถางก็ดีเลยถึงว่าจะได้เที่ยงวันแต่ลากทุกหมายปลาอุ้ยทำเป็นเล่นไอ้เหี้ย4 โลกับ5 โลเดี๋ยวนะอดก่อนทำเป็นเล่นไอ้เหี้ยไม่เล็กอ่ะกินแล้วย้อนใช่ปะเหมือนจะย้อนกินแล้วย้อนโอ้โหมุมปากตายเรียบร้อยกิโลกว่าครับวันนี้โอ้คิปเปอร์นี่5 กว่ากิโลได้5เลยเนี่ยไม่เล็กนะเฮ้ยทำเป็นเล่นไม่เล็กอะโอเคภาพนิ่งให้สวยๆหน่อยนะ
ยัง อันนี้ถ้าจับตัวได้ไง โอ้ยเฮียไอ้อ้าไม่เฮียไม่เล็กนะไม่เล็กนะไม่เล็กนะ 4 โล ไอ้สัตว์เนี่ย